อนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับล่องเรือวันนี้ไปแน่มาดูห้องน้ำเขาว่าเป็นยังไงบ้างมาดูโอ้ภายนอกสวยมากเลยห้องน้ำฟิล์มเข้าไปดูดินี่ไง